สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำรีวิวสาย USB ของ Samsung นะครับของตระกูล Samsung พอดีเมื่อวานไปเดินแฟชั่นไอแลนด์มาครับก็ไปหาซื้อของคอมพิวเตอร์นิดหน่อยครับก็เลยว่างๆเดินไปเดินมาก็จะหาสายชาร์จสาย USB ของ Samsung Note 2 ครับก็ไปเห็นสายของ ROMOSS ยืดอันนั้นนะ ROMOSS ครับผมย่อ ROMOSS รู้สึกดูแล้วก็รู้สึกว่ามีแพ็กเกจที่ค่อนข้างดูดีใช้ได้เลยเห็นว่าน่าจะคุณภาพดีก็เลยหยิบมา1ชิ้นก็150 บาทเมื่อเปิดดูในกล่องก็มีสาย USB สังเกตดูวัสดุก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมค่อนข้างจะโอเคหลังจากซื้อหลายรุ่นแล้วนะครับมันค่อนข้างจะดูเปราะบางไปหน่อยอาจจะไม่ชัดแสงจ้าไปหน่อยครับนะครับสายค่อนข้างเข้าข้อต่อดีครับเนื้อพลาสติกก็ใช้ได้ครับดูแล้วมันดูมีคุณภาพดีครับน่าจะทนอยู่ถ้าเป็นยี่ห้อที่มันไม่ได้แพ็กเกจที่ว่าดีๆครับมันจะดูออกเลยว่าเป็นพลาสติกธรรมดามากๆใช้ไปสักพักก็อาจจะมีปัญหาแต่ตัวนี้ดูถ้ามันน่าจะใช้ได้โอเคเลยมันโฟกัสชัดครับก็เส้นนี้ก็ยาว1 เมตรครับ1 เมตรลองหาซื้อดูครับนี่ไม่ได้เชียร์นะครับผมก็คือจะรีวิวเฉยๆแล้วแค่ซื้อมาใช้ก็เห็นว่าก็ใช้ได้โอเคนะครับใช้ดีพอดีเนื้อดูผมจะดูเนื้อพลาสติกเนื้อวัสดุส่วนมากครับวัสดุของไอทีเดี๋ยวนี้ครับจะดูมันจะไม่ค่อยชัดโฟกัสช้าหน่อยกล้องมียี่ห้อนะครับยี่ห้อสลับลองซื้อดูนะครับผมยี่ห้อราคาประมาณนี้นะครับบางทีก็แล้วแต่ร้านด้วยครับครับสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวขำๆก็ไม่ได้มีพิเศษพิโสอะไรมากมายครับก็แค่สาย USB ธรรมดาครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ